เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครกดซับเราคลิปนี้มีคำตอบครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนินจาทริกนะครับเรามาเจอกันประจำที่ช่องนี้นะครับส่วนใครที่เป็นครั้งแรกที่เข้ามาชมช่องของผมนะครับช่องของผมเป็นช่องที่จะสอนเพื่อนๆทำ SEO นะครับทำให้ช่อง YouTube ของเพื่อนๆนั้นเติบโตขึ้นไปด้วยกันกับช่องของผมนะครับถ้าใครที่อยากชมเทคนิคดีๆแบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับเอาล่ะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่าวิธีการที่เราจะเช็คว่าใครกด Subscribe เราบ้างนะครับมีวิธีการอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้า YouTube ตามปกตินะครับเหมือนที่เพื่อนๆเข้านะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็มาที่ไอคอนรูปของตัวเองนะครับที่มุมขวาบนหลังจากนั้นให้เพื่อนๆกด1ครั้งนะครับก็จะมีดรอปดาวเลื่อนลงมาเนาะเราก็มาเลือกที่ YouTube Studio นะครับซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนในการจัดการหลังบ้านของเรานั่นเองนะครับในหน้าแรกนี้เลยนะครับเพื่อนๆสังเกตว่าข้างล่างเนี่ยเพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นคำว่า Recent Subscriber ตรงนี้นะครับตรงนี้เองนะครับจะบอกว่าใครเป็นคนกดซับเราบ้างนะครับวิธีการที่เราจะเช็คให้เพื่อนๆกดปุ่ม CO นะครับหลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะกดปุ่ม Date Subscribe นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ย default ของเครื่องคือเขาจะเรียงนะครับจากคนที่มี Subscriber มากที่สุดขึ้นมาก่อนนะครับอาจจะไม่ใช่ข้อมูลปัจจุบันวิธีการง่ายๆก็คือให้เพื่อนๆคลิกไปที่ปุ่ม Date Subscribe นะครับกด1ครั้งนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้มีใครที่เพิ่มนะครับหรือกด Subscriber เข้ามานะครับในช่องเราเป็นคนล่าสุดนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็จะมีข้อกำหนดว่านะครับจะแสดงนะครับเฉพาะคนที่เปิดเป็น Public เท่านั้นนะครับเปิดเป็น Public เท่านั้นเพราะฉะนั้นใครที่กดซ่อนหรือไม่แสดงเป็น Public เนี่ยนะครับเราก็จะมองไม่เห็นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติมก็คลิกตรง Learn More นะครับอันนี้คือในตัวอย่างนี้ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าผมเซตเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าของเพื่อนๆที่เป็นภาษาไทยตรงนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคำนะครับที่จะแสดงเป็นภาษาไทยก็ให้เพื่อนๆนั้นดูตำแหน่งเอาก็แล้วกันนะครับหวังว่าคงจะแสดงขึ้นมาเหมือนกันกับของผมนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราจะเช็คว่าใครเป็นคนกดติดตามเรานะครับแต่มีข้อจำกัดก็คือจะดูได้เฉพาะเวอร์ชันในคอมเท่านั้นเนาะคนที่ใช้มือถือก็ตัวนี้ก็จะดูไม่ได้นะครับก็ต้องไปหาคอมพิวเตอร์นะครับมาเพื่อที่จะเข้ามาในส่วนของหลังบ้านซึ่งผมก็แนะนำว่าอยากให้มีทั้ง2แบบนะครับสำหรับใครที่ทำ YouTube จริงจังก็ควรที่จะมีคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อที่จะใช้ในการปรับแท็กปรับอะไรต่างๆนานานะครับเพราะว่ามันทำได้ละเอียดมากขึ้นแล้วก็มีโปรแกรมอย่าง TubeBuddy นะครับให้ได้ใช้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนหน้าผมจะพามาทุกคนมาติดตั้งโปรแกรม TubeBuddy แล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้งานเบื้องต้นสำหรับคนที่เริ่มทำ SEO แบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะถ้าสนใจยังไงนะครับอยากติดตามรับชมคลิปดีๆแบบนี้ใน Channel นินจาทริกก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยสำหรับตอนนี้ผมต้องลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่กับเทคนิคดีๆตอนหน้าสวัสดีครับ